ฟุกมอบเก่งมากครับเก่งมากพื้นฐานเขาดีอยู่แหละเรื่องคำสั่งพื้นฐานพอน้องเขามีคำสั่งพื้นฐานเนี่ยมันก็ช่วยให้เราฝึกได้ง่ายมากขึ้นน้องหมาที่นั่งเป็นคอยเป็นมันก็จะต่อยอดได้มันก็แบบเป็นการใช้รางวัลประเภทอื่นหมอบแล้วค่ะ รางวัลประเภทอื่นที่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอาหารหรือขนมอย่างเดียวรางวัลของเขาคือการได้ออกมาจากคอกจะได้ออกก็คือต้องทำยังไงต้องนั่งคอยเรียบร้อยก่อนนั่นเองครับ